ติดลมครับลื่นครับฝนตกครับฝนตกอีกแล้วนะพี่น้องนะโอ้ยตายเลยฝนตกโอ้น่าจะทั่วเลยครับอ้าวอะไรเนี่ย โอ้2 คันรวดครับโอ้ได้ยินแต่เสียงครับวิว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 โอ้ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมขึ้นได้ครับเอาลื่นดานลื่นระวังเด้อระวังเด้อโอ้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 ดินนี้ลื่นอย่างเดียวเอาแล้วครับพากันขึ้นไม่ได้แล้วลื่นครับโอ้ไม่ไหวลื่นครับลื่น ต้องเอารถไถมาปาดครับ ถึงจะไปได้ ฝนมาแป๊บหนึ่งครับ โอ้ยลงจากรถก่อนเมื่อยตกลมครับนี่ดินโอ้โดนน้ำลื่นเลย
ขึ้นให้แต่พ้นอ่ะขึ้นให้มันพ้นก่อนเดี๋ยวค่อยกินข้าวกินอะไรเสร็จรอดูพักเที่ยงว่ามันจะตกไหมถ้าได้20 เที่ยวมันก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวน้อย กี่เที่ยวเลย 18ถ้าไม่เจอเซตดินเกิน20 ทำได้อยู่เดี๋ยวค่อยให้มันอันนี้ก่อน ถ้าเราปาดไปเรื่อยถนนมันจะ ไม่ พัง เสียงเหมือนนังกรุน เป็นไข้เราว่ะกระเดาร้อนอ่ะ ยังจะมีลุงพิงอ่ะ ต้องเอารถไถดัน กำเอาละมาเพื่อนเราพี่เตียวหวี เติมอะไรเยอะแยะดินติดหัว ที่ละมุดไอ้น็อต PTO มันขายกำมาหน้ารถ อะไรนะข้าวต้ม ร่ม กบ ร่ม ฮะ ร่ม ร่ม ขึ้นอะไรปุ๊บพ้นปุ๊บถ้าฝนตกฝนไม่ตกพัดบาดหรอก กินจอดกินข้าวก่อน ไม่หรอกฮะ บอยมอสอย่าเพิ่งลงมาเด้กินข้าวกินอะไรก่อน อะไรกินข้าวเที่ยง ไปรีบขึ้นเดี๋ยวฝนตกอีกโอ้แกอะไรแกสองโอ้โอ้สุดจัดประหลัดบอก มอสบอยมอสอย่าพึ่งดัน ให้ฝนมันตกก่อนอย่าพึ่งดันไม่ต้องดันฮะ มอสมอสมอสต้องดันหรอกเดี๋ยวให้มันตกให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยดันทีเดียวเดี๋ยวมันจะเละครับดันฝนให้มันตกให้มันอันนี้เลยครับให้มันหมดทีเดียวครับค่อยดันไม่ดันไปเรื่อยดินก็หมดไปเรื่อยครับแล้วทางก็จะน่วมเลยโอ้โตนิดเดียวเองไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่เดินไปแขนพี่ไม่ดี เคยกินเหล้าแขนนี้ พักเที่ยงพอดีครับโอ้ล้างเสื้อผ้าเปียกแน่นอนเลยหยิบล้างรถด้วยครับสำหรับทีมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ชูลูกอีสานแล้วก็เพจด้วยนะครับ สวัสดีครับ